รีบวิ่งไปให้นมลูกแต่สุดท้ายด้วยความรีบร้อนจึงเกิดอุบัติเหตุหกล้มคางไปฟาดกับคันนาทำให้ฟันบนของแม่ควายเนี่ยหลุดล่วงออกมาทั้งปากและแม่ควายก็ตั้งจิตปณิธานว่าต่อไปนี้เกิดมาต่อชาติไหนๆก็ขอให้ควายไม่มีฟันบนและจะไม่มีการพูดคุยกับมนุษย์โดยเด็ดขาดก็เลยกลายเป็นว่าควายเลยเป็นสัตว์ที่พูดไม่ได้และไม่มีฟันบนเรื่องนี้เราไม่ได้แต่งขึ้นเองสามารถไปติดตามได้ที่ช่องสาระสารพันนะคะเครดิตช่องนี้ค่ะ